อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เลยต้องมาที่นี่แหละไม่ไกลจากบ้านแถวเทียนทะเล22ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูบะช่อร้านนี้ชื่อว่ารสแหลมนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นป้ายเมนูนะคะที่จะมีบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเป็นเกาเหลาค่ะแล้วเราก็สั่งมาที่เรียบร้อยนะคะส่วนวันนี้เมนูที่เรากินก็คือจะเป็นเมนูแบบต้มยำนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพราะว่าเราชอบความเปรี้ยวๆมีหมูเล็กๆนี่ได้มาแล้วเห็นไหมสีน่ากินมากๆเลยได้มาแล้วดูสิสีน่ากินมากเลยแล้วเราก็ต้องมาลองชิมกันแต่รสชาติแบบนี้เราชอบอยู่แล้วว่าไว้ใครมีโอกาสผ่านมาแวะมาลองชิมดูนะคะ